ดีค่ะวันนี้ข้ามามาอยู่บ้านนั่นเองเนาะมีอะไรสนุกนะคือนามสกุลไทยถาวรนะคะคือจะไปเที่ยวทะเลดีใจมากไม่เล่นเล่นจะให้ดูอะไรนะคะชิวบ้านกาวันบำผาแล้วชื่อจริงชื่อกนกวรสันพากรค่ะชื่อว่าขวัญชื่อเล่นชื่อขวัญป.2 ทับ 2นะคะเดี๋ยวเพิ่มมาดูนะคะน้องสาวใครน้องสาวยะนั่นไงมาใส่ชุดว่ายน้ำไปน้ำแล้วก็ลูกแมวตามเคยนะคะแม่เดี๋ยวบอกเราชอบตัวไหนตัวไหนในตัวนี้อ่ะตัวนี้หนังเซอร์เลยค่ะมีผู้เพนด้าเพนด้าขอดูก่อนใครจะเอาว่าเอานะคะไม่รู้ว่าแม่มันจะท้องอีกไหมคะในรูปมันอยากให้คนหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาให้ดูค่ะนี่ขอดูกล้องหน่อยค่ะเขาไม่ดูเนี่ยดูขี้แต่นี้เราชอบมากแต่ตอนนี้มันดี